ฟิลแบนด์ค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้สวัสดีหลายรอบเลยสวัสดีชัดๆเลยค่ะขอเสียงให้พวกเราฟิลแบนด์หน่อยเร็วค่ะน่ารักมากให้แอบเห็นข้างหลังเต้นด้วยนะคะอย่าเพิ่งเหนื่อยกันนะบางทีจะยอมเรียนกับฟังฉันสิบางทีจะไม่เจอจะมีเขาไม่บ่อยไม่รู้ไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครคิดอะไรที่เธอเอาไว้ตอนนั้นเธอจะทำทำอะไรใจถึงสมองวันนี้เธอจะทำทำอะไรใจหายไปนอนไม่รู้ไม่ลาไม่แค่จะใจฉันยังไงเธอไม่คิดอะไรจะคิดได้ไหมถ้าเธอมันเห็นก็ยังไม่ได้กล่าวแค่กันเราเป็นเราเราไม่คิดมาอยากสื่อสารด้วยแต่ต้องนำที่มาอยากคิดถึงฉันเพียงนั้นฉันจะสอนจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาเธอแน่เธอจะอยู่ที่ไหนจะไปแสดงไปหาเธอแน่ไม่คิดฉันเอาไว้ไม่ได้อยากทำแต่แค่อยากรู้ว่าเธออยู่รักฉันไหมอยู่บ้านแค่นี้แต่เมื่อเธอนั้นเปลี่ยนไปแสนไกลแต่เขาวันนี้ไม่เป็นคนใดหาไม่เจออยากหาที่สักที่บ้านที่มันวันนี้เธอมาได้ไหมมีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ไหนจะลองดูช่วยดูแลกันพอเธอยังไม่เจอก็อยู่ในที่ชอบคิดไปเองและเธอยังทำเป็นอย่างที่น้องไม่แก้แค่คำเดียวเมื่อไรที่มันรู้ไม่ออกสิ่งที่บอก แต่เธอก็ทนไปอาจจะคือมันแค่ไม่ได้ไม่ได้กล่าวแรงมันทำลายเรื่องอย่างที่ป่าอยากสื่อสารไม่ได้เพื่อนน้องที่รักการคิดถึงทำให้นานฉันจะทราบจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาเธอแน่เธอจะอยู่ที่ไหนจะไปฉันไม่หาเธอแน่ฉันเอาไว้ฉันได้แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหมอยู่แค่นี้แต่เมื่อเธอนั้นเดินไกลแสนไกลในคราวนี้ไม่เป็นคนใดหาไม่เจออยากหาที่ท่าที่แปลกประหลาดวันนี้เธอมาได้ไหมมีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ไหนจะรับมาเลยก็มีเธอไม่ได้อยากทำให้ใครรู้ว่าเธอยังรักฉันไหมอยู่ไม่ไกลแต่เมื่อเธอนั้นเดินไปแสนไกลในคราวนี้ไม่เป็นไรหาไม่เจออยากหาที่ฉันได้พบที่อยากเป็นเธอมาได้ไหมมีเธอมีฉันคิดว่าเราน่าจะอยู่ที่ไหนจะรับความรู้ก็ไม่เป็นไรรอมีเธอช่วยดูแลกันขอบคุณค่ะมีเพลงแนะนำขึ้นมาด้วยแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะให้